ครับมาเบิ่งได้ย่ายแมวได้ยังครับนี่เบิ่งมาสามเขาได้กบเสยมาสามเขาเอ็ดเขาก็มาคว้างนี่นี่เหรอ เฮ็ดละโง่ นี่แล้วก็เขาแล้วก็แท้เขาท่านมาคว้างนี่60 กว่าเลยกบกับเท่า กบกระเถาได้กบได้เฮ็ดละโง่ มันลบกาว่างกับบ่หอดเมื่อยนั่งมันนักกาบ่ได้โยกหน้าบ่มีโต๊ะกับโต๊ะพวกกันแงะ จะล้างได้บ่ได้เฮ็ดละโง่กระเถาใช่เป็นตำปนหัวปนเอ้ากบเท่า